ผมชิมอนครับรับบทเป็นตั้มครับผมเซนครับรับบทเป็นบอยครับพวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง School Tale The Series โรงเรียนผีมีอยู่ว่ากับตอนเดินล่าท้าผีครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำภารกิจพิสูจน์ความเชื่อโบราณเก่าๆที่ว่าผีเนี่ยมีอยู่จริงและทุกโรงเรียนเนี่ยล้วนมีผีผมชิมอนฮะรับบทเป็นตั้มครับผมซึ่งตั้มเนี่ยคาแรคเตอร์ก็จะเป็นเพื่อนสนิทของบอยเลยครับเป็นคนที่ปากเก่งแต่ข้างในลึกๆใจกลัวผีมากซึ่งเราเนี่ยพยายามบอกบอยให้รู้ว่าจริงๆแล้วโรงเรียนนี้มันมีผีนายต้องเชื่อความเชื่อเดิมที่เขาเล่าต่อกันมาเพราะว่ามันมีอยู่จริงนะครับผมอันนี้เป็นคนปากเก่งใช่ไหมครับนี่เป็นคนปากกล้าครับเก่งกับกล้านะครับผมรับบทเป็นบอยนะครับบอยเป็นคนปากกล้าครับผมที่ไม่เชื่อเรื่องผีนะครับเขาบอกว่าเรื่องผีทุกเรื่องที่เล่ามาเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเขาเลยต้องการที่จะพิสูจน์นะครับผมในเรื่องผีเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผมกับคนอย่างเงี้ยที่ยังเชื่อเรื่องผีอยู่ว่าเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมามันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่เคยเกิดขึ้นก็เลยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นครับว่าบอยเนี่ยก็ชวนตั้มที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับผมเป็นล่าท้าผีล่าพิสูจน์ความจริงที่แบบว่าผีไม่มีอยู่จริงประมาณนั้นครับจริงๆผมได้ดูที่เคยแบบว่าเป็นการ์ตูนมาก่อนด้วยใช่ก็แบบมีโอกาสได้อ่านครับตัวการ์ตูนเหมือนกันซึ่งตัวเขาสนุกนะพอมาในเวอร์ชั่นของพวกเราเองก็สนุกไม่แพ้กันนี่นะครับผมจริงๆด้วยความตัวละครนะครับมันจะมีความแบบจินตนาการสูงส่วนตัวของผมจะมีความไปทำกันบ้านเรื่องจินตนาการต่างๆทำบทเองทำคาแรคเตอร์เองเพราะว่าตัวคาแรคเตอร์เองไกลตัวมากเพราะเป็นคนที่แบบไม่เชื่อเรื่องผีส่วนตัวนี้เป็นคนเชื่ออะไรเงี้ยมันจะมีความไกลกันหรือแบบนี่จะไม่แบบไปท้าทายผีแต่ว่าตัวบอยครับท้าไปทั่วเลยไม่ได้แค่ผีคนหนึ่งท้าเลยฮะท้าตั้มตลอดเนาะตั้มนะครับเตรียมตัวยังไงบ้างมารับบทตั้มมารับบทตั้มเตรียมตัวยังไงบ้างครับก็สำหรับรับบทตั้มนะครับก็อันดับแรกเลยต้องไปทำกันบ้านเรื่องคาแรคเตอร์ก่อนว่าคาแรคเตอร์ของตัวเราเองเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ต้องไปดูเรื่องแบ็กกราวด์ของตัวละครด้วยว่าในเมื่อถ้าตั้มพูดอย่างนี้ตั้มกระทำอย่างนี้แบ็กกราวด์ตัวละครตัวเนี้ยจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการไปทำกันบ้านเกี่ยวกับเรื่องผีด้วยครับเพราะผีแต่ละตนเนี่ยเป็นอะไรเขาถึงมาเป็นแบบนี้แล้วเขามีพิษสงร้ายยังไงบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยครับที่ไม่เกี่ยวกับผีด้วยใช่ไหมห้องปกครองครับแอร์มันเย็นมากจริงไหมใช่ไหมแล้วไม่ได้ไงเลยครับเราสองคนอยู่โรงเรียนเดียวกันไม่เพราะมันเป็นห้องที่แบบเข้าทุกสถานการณ์ไม่ว่าคุณจะแบบทำถูกทำผิดจะทำอะไรแล้วแต่คุณต้องเข้าห้องนี้ทุกคนที่ไปเรียนต้องผ่านห้องนี้มามันไม่ใช่แค่ห้องปกครองครับเขาจะมีกิมมิคเขาจะมีบินใบเสร็จไม่คุณจะทำอะไรเขาจะมีบินใบเสร็จออกไว้ให้คุณว่าวันนี้คุณทำสิ่งนี้นะวันนี้คุณเป็นอย่างนี้นะวันนี้คุณเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็จะแบบรุ่นทุกครั้งที่ได้ใบเสร็จว่าวันนี้ฉันทำอะไรผิดนะประมาณนั้นครับครับสำหรับผมเป็นห้องเก็บของใต้ดินครับซึ่งเป็นห้องที่แบบว่าต้องใช้กุญแจในการไขเข้าไปเพราะว่าเป็นห้องที่เขาไว้เก็บอุปกรณ์นี่นั่นอะไรครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยเข้าไปอยู่ครั้ง2 ครั้งนั้นรู้สึกว่าโอ้โหสถานที่นี้ทำไมมันหลอนจังวะรู้สึกเหมือนเราอยู่ในหนังผีเรื่องหนึ่งเลยนะตอนนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าสถานที่ห้องเก็บของนี่แหละครับน่ากลัวสุดห้องนี้พี่เคยใฝ่ฝันด้วยรู้ป่ะว่าเอาน้ำหอมไปฉีดกลิ่นมันแรงมากเพราะมันอยู่ใต้ดินเนี่ยใช่ไหมไปถามรุ่นพี่ผมว่าน้ำหอมไปฉีดได้ไหมครับไม่ได้มันไม่ขลังเดี๋ยวมันไม่ขลังประมาณนั้นครับเรื่องเล่าโรงเรียนมีเยอะมากครับใช่ครับแต่ประสบการณ์ที่เจอกันก็มีการเจอกันบ้างเนาะเจอชิมอนนะครับเจอบ่อยเหมือนกันในโรงเรียนเจอผีสิโอเคเจอผียังไงครับนี่ต้องห้ามไม่งั้นยาวไม่ยาวจริงจริงๆแล้วโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีบราเธอร์ที่เป็นคล้ายๆกับผอ.เนาะซึ่งเราจะเรียกว่าบราเธอร์ซึ่งบราเธอร์เป็นเหมือนผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะครับอายุ100 กว่าปีแล้วซึ่งมันก็มีตึกเก่าตึกหนึ่งที่อายุ100 กว่าปีเช่นกันถูกต้องครับซึ่งมันมีวันหนึ่งที่ม่อนต้องขึ้นไปข้างบนแล้วไปเอาของช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มพอเข้าไปปุ๊บจะไปหยิบของแต่ห้องล็อกเราก็ไม่เอาของแล้วเราก็เดินลงในระหว่างที่เรากำลังจะเดินกลับก็ยินเสียงเหมือนคนลากของลากโต๊ะในห้องทั้งที่ห้องมันล็อกอยู่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วว่ะห้องมันล็อกอยู่แล้วใครจะเลื่อนก็เลยเพื่อนก็เลยวิ่งไปดูว่าใครก็วิ่งไปเห็นเหมือนเงาบราเดอร์ครับที่แบบว่ามีเคราหน่อยใส่ชุดแบบเหมือนที่เราดูกันมาเลยซึ่งเป็นชุดสีดำด้วยใช่ครับเพราะว่ายุคสมัยปัจจุบันนะครับบราเดอร์จะใช้ชุดสีขาวสีดำไม่มีแล้วใช่ซึ่งสีดำจะเป็นยุคก่อน100 กว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งหลังจากนั้นก็เพื่อนก็พาวิ่งและเหตุการณ์ที่มันพีคกว่านั้นก็คือลิฟต์ครับลิฟต์ยังไงครับเรากดลิฟต์จากชั้น3เพื่อจะลงไปชั้น1ใช่ไหมกดปุ๊บตีดปึ้ง3 ชั้นไม่ลงบันไดหน่อยเหรอไม่ลงพี่ต้องลงบันไดมันล็อกเราไม่สามารถเข้าได้เขาล็อกเปิดให้แค่ลิฟต์แล้วก็ลงลิฟต์มากดชั้น1แต่เปิดชั้น2ในเวลา3 ทุ่มไม่น่าจะมีคนอยู่ในตึกเพราะว่ามันล็อกไงแล้วใครจะมากดถูกป่ะเราก็เลยกดลิฟต์เพื่อที่จะลงชั้น1มันกลับขึ้นไปชั้น3แบบทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะเราก็กลัวแล้วเรากับเพื่อนๆเริ่มกลัวแล้วก็รีบกดลิฟต์ปุ๊บให้ลงไปชั้น1มันก็ลงมาปื้อติ้งแต่ไม่เปิดประตูไม่เปิดให้เราก็ใจเริ่มเสียแล้วประมาณ3 วิถึง5 วิประมาณนี้แล้วแบบมันก็นานมากพอลิฟต์มันเปิดออกมาช้าๆปุ๊บไฟข้างนอกก็กระพริบเหมือนหนังผีเลยปุ๊บเอาละจ้าวิ่ง4x100ออกจากโรงเรียนไปเลยจ้านั่นแหละครับก็คือเป็นเหตุการณ์หลอนที่ม่อนเจอมาของเซนสถานที่เดียวกันสถานที่เดียวกันนะครับของผมจะเป็นคนละตึกกันกับน้องผมจะเป็นตึกที่มีห้องดนตรีไทยเรื่องราวมีอยู่ว่าครับผมไปห้องคือจริงๆวันนั้นเราเป็นทีมอารมณ์แบบเป็นตัวแทนรุ่นตัวแทนแบบระดับชั้นอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยงานมันมีงานประชุมแบบว่ามาทุกโรงเรียนเลยนะในมูลนิธิในเครืออะไรเงี้ยครับก็เขาจะมีประชุมกันเราเป็นเด็กไงเราเป็นเด็กยกของเราเป็นเจ้าบ้านด้วยอะไรเงี้ยซึ่งห้องที่แบบว่าสามารถหยิบโต๊ะเนี่ยเขาบอกให้ไปหยิบโต๊ะมาเพื่อวางของโต๊ะง่ายที่สุดเนี่ยมันเป็นห้องที่อยู่ติดกับห้องนาฏศิลป์สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นห้องนาฏศิลป์เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะเขาย้ายลงมาเพราะว่าปิดปรับปรุงเหมือนกันก็เลยอยู่ตรงนั้นแบบบังเอิญอยู่ตรงนั้นผมก็เดินลงมาตุบตับเพื่อที่เดินเนี่ยจะไปยกโต๊ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเดินผ่านห้องก็แบบมีเสียงฟิลดนตรีไทยแต่ก็แยกไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือเครื่องอะไรเงี้ยเล่นขึ้นมาดึงอะไรเงี้ยเล่นนานไหมพี่เป็นไม่นานมาแบบเป็นเสี้ยวแบบเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราหูแว่ว1 ครั้งมันมาครั้งที่2แบบติดกันเลยนะเราก็รู้สึกว่าในใจแบบเด็กชมรมนาฏศิลป์ที่แบบชมรมดนตรีไทยเนี่ยเขาอาจจะลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่คิดแล้วเสียงเข้าเป็นเสียงแบบตรงนี้ใช่แต่ปกติในเวลานั้นเขาไม่น่าไงไม่น่าลืมละเราก็รู้สึกว่าคงไม่ใช่เราคงหูแว่วก็เดินผ่านไปก็ไปยกโต๊ะมาปุ๊บเดินผ่านอีกก็มีอีกทั้งขาไปขากลับเลยรอช้าอะไรเราวางโต๊ะปึ้งคนที่อยู่ข้างในเราก็เคาะเลยเรานึกว่าอาจจะเป็นเพื่อนเราแกล้งหรือใครแกล้งก็ได้ไงเพราะว่าเราไม่ได้มาคนเดียวเรามีเพื่อนด้วยแล้วเผื่อแบบมันมีวิธีสามารถเรามีหลายบันไดเนาะเราลงบันไดนู้นมันมาดักบันไดนี้ก็ได้มันทำได้ไงเราก็เลยตัดสินใจว่าเคาะเลยอย่าแกล้งกันอะไรเงี้ยฟิลนั้นแบบออกมาหรือคนที่อยู่ห้องดนตรีนั้นออกมาสรุปก็ไม่มีใครออกมาไม่มีอะไรหรอกเราคงหูแว่วแต่มันก็ได้ยินแหละมันก็ได้ยินส่งท้ายนิดหน่อยก็เดินไปพอจะขึ้นลิฟต์ตั้งตุ่มลิฟต์เปิดแล้วก็วางลิฟต์ใช่ไหมกดขึ้นไปชั้นเดียวเท่านั้นเพราะว่ารู้สึกว่าแบบการแบกโต๊ะมันหนักไงโต๊ะเราเป็นโต๊ะเหล็กใช่ไหมครับโต๊ะเหล็กแล้วก็วางไว้ตัวก็ปิดทางพักประตูก็เคยเป็นใช่ไหมลิฟต์มันจะแบบช้าสโลว์จะสโลว์แล้วปกติลิฟต์มันจะปิดอย่างเงี้ยไหมครับอยู่มันก็แบบมันเป็นบ่อยนะแต่มันเป็นในเวลานั้นแบบแล้วก็เฮ้ยแล้วน้ำบรรยากาศตรงนั้นมันปิดไฟหมดแล้วเราก็แบบคงไม่มีอะไรหรอกมากอะไรอย่างเงี้ยสักพักลิฟต์ก็ปิดอีกปึ้มปิดละมันก็ปิดช้าๆนะเปิดช้าๆปิดช้าๆ4 ครั้งได้ครั้งที่4ตัดสินใจไม่เล่นแล้วยกโต๊ะขึ้นก็ได้ยอมหนักอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันใช่ไงความรู้สึกนี่คือใจมันแบบมันต้องใช่แน่ๆในหัวตอนนั้นก็คือแบบหนังผีมันมาไงหนังผีมันมาหลายเรื่องก็เลยแบบยกขึ้นไปก่อนแต่ใจก็ยังรู้สึกไม่มีอะไรหรอกก็เดินยกไปอย่างนั้นก็มันก็มีเสียงเป็นปะปายนะปะปายเรารู้สึกว่าเริ่มไม่ใช่ละเสียงอะไรในห้องดนตรีไทยมันต้องเดินผ่านไงยังมีอีกเหรอมันมีพอยกขึ้นไปวางเรากลับมายกครั้งที่2มันไปวางแต่ก็เริ่มชวนเพื่อนลงมายกแล้วนะแล้วก็แบบก็คิดคือครั้งที่2มันก็เริ่มไม่มีแล้วก็มีเพื่อนใช่ไหมเพื่อนก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยนายแกล้งเราเหรอเพื่อนก็บอกไม่ได้แกล้งเซน
เนี่ยก็นั่งอยู่กับครูเนี่ยอีกคนหนึ่งก็แบบเอ้ยในแกล้งเหรอไม่ได้แกล้งเซนนี่ก็นั่งอยู่กับเนี่ยคนนี้เนี่ยอ๋อเหรอไม่เป็นไรเลยไม่มีอะไรหรอกคงยกโต๊ะกันต่อไปวางแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มันสรุปกับเพื่อนว่าไอสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันคืออะไรแล้วมันคือไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เพื่อนอะสรุปให้ว่าน่าจะเป็นหนูเล่นดนตรีไทยบางทีถ้าหนูมันวิ่งไงหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เราสันนิษฐานเพราะแบบไม่อยากให้มันใช่แต่มันมีความเสี่ยงว่ามันจะใช่ก็เลยพยายามตีความเป็นว่าหนูอะมันวิ่งไปโดนเครื่องดนตรีไทยอ๋อก็เลยเป็นสิ่งกุ๊กกิ๊กแต่โรงเรียนเราไม่มีหนูใช่แล้วมันอยู่ชั้นบนด้วยนะใช่ก็เอาเป็นว่าให้พี่เชื่อเป็นหนูไปแล้วกันนั่นแหละตามนั้นครับโอ้มันมีฉากที่หลอนอยู่ครับหลอนแบบหลอนมากน่าจะเป็นซีนเดียวกันชิมอนก่อนเป็นซีนที่แบบว่ามีผีหลายๆตนใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นแบบว่าด้วยบรรยากาศด้วยเวลาด้วยณตรงนั้นว่าแบบว่าเราถ่ายซีรีส์ผีอยู่เนาะมันก็ต้องมีผีแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนแรกที่ผมกับพี่เซนเดินมาแล้วมันนั่นผีจริงหรือว่าเขาเมคอัพบนพี่เซนใช่ต้องถามแบบต้องหันหน้ามาถามพี่เซนกันอ่ะซึ่งซีนนั้นน่ะต้องบอกก่อนว่าเราเพิ่งแบบฟิลกินข้าวเสร็จทั้งนี่เสร็จแล้วเราจะเดินมาถ่ายต่อทีมงานยังไม่ตามมาแต่ก็แบบคือนึกถึงไฟอะครับมันเป็นไฟแบบพึบเขาตั้งไว้ให้มันเป็นพึบใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เขาอะยืนอยู่ตรงนั้นอะพึบแล้วมันก็ลั่นไปพึบเห็นเป็นแบบเป็นพี่ที่เขาแต่งเป็นผีอะเราก็แบบอย่างที่ชิมอนถามแบบบอกเมื่อกี้แหละว่าแบบพี่เซนมันต้องใช่ป่าวพี่ผมก็เดินเข้าไปทักเลยว่าพี่เป็นพี่ทีมงานใช่ไหมเขาก็คุยกับผมแล้วว่าแบบใช่พี่เป็นพี่ทีมงานอย่าเพิ่งคุยกับพี่ตึงเขาแต่งหน้าไงเซตอะไรเงี้ยก็เดินมาจังหวะนั้นไม่เท่าไหร่มันเพิ่งเป็นไฟปรับใช่ไหมพี่เขามูฟจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เหมือนเขาหายตัวได้แล้วเหมือนกับพอไฟมันรันกลับไปอ่ะพี่เขาหายไปแล้วเขาโผล่อีกไฟหนึ่งอ่ะเหมือนเขาหายตัวได้อ่ะแล้วเราก็คือแบบบรรยากาศตอนนั้นคือมันเป็นแบบหลังกินข้าวเสร็จมันหลัง6 โมงเย็นไปแล้วมันมืดมันไม่มีไฟแล้วไม่พออีไฟกระพริบเนี่ยถ้ามันเป็นสีแบบสว่างมันจะไม่เท่าไหร่สลัวแดงเขาแบบเหลืองแบบมันบรรยากาศมันได้คือขนาดเราถ่ายกันเรายังหลอนเลยอ่ะใช่ผมก็ยังไม่เชื่ออีกแล้วว่าพี่เขาใช่หรือเปล่าก็เดินไปแล้วก็แบบพี่ครับเปิดหน้ากากให้ดูได้ไหมเพราะก็แง้มให้ดูพี่เป็นคนอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้นแต่ร้อนจริงแต่ร้อนผมจำภาพผีตนนั้นนะแบบว่ากลับไปนอนฝันถึงที่บ้านต่อเลยแบบโอ้โหน่ากลัวมากฮะเราจังหวะที่มีตัวเดียวไปเท่าไหร่มันมีจังหวะที่มาแบบคือแบบแล้วมีจังหวะหนึ่งตลกก็คือว่าเขานับเขาจะนับเช็คกันใช่ไหมว่ามีกี่คนมีจังหวะนับเกินสมมุติว่าแบบสมมติมี5 คน1 2 3 4 5 6มาจากไหนแต่ก็เดชะบุญพี่นับเกินครับแล้วคือคนที่นับ1อ่ะคืออารมณ์แบบครูที่เป็นแบบครูที่เป็นคนเซตทีมอ่ะเขาจะนับ1ก่อนแล้วเขาก็เลยนับ2 3 4 5 6เดชะบุญถ้าแบบ1 2 3 4 5 6พี่ไม่ได้นับนะอ้าวแล้ว6คือใครไม่ได้นะจุดนั้นใช่แต่สุดท้ายก็คือแบบว่าหลอนกันไปเองครับแต่น่ากลัวจริงๆอยากให้คนติดตามเพราะขนาดแบบว่าเราไปถ่ายเรายังแบบโหหลอนขนาดนี้คนดูที่ดูพอมี CG มีนู่นมีนี่ใส่เข้าไปตัดต่อเสร็จแล้วหลอนกว่าเดิมอีกแน่นอนนะครับใช่ครับผมก็ฝากนะครับติดตามด้วยนะครับผม School Tale The Series นะครับผมนี่เลยนะครับผมกับโรงเรียนผีมีอยู่ว่ากับตอนของพวกเรานะครับผมเดินล่าท้าผีนะครับผมรับรองว่าคุณเนี่ยจะได้เดินล่าท้าผีไปกับพวกเราไปดูกันนะครับว่าทั้งบอยและตั้มเขาจะพิสูจน์เรื่องเล่าต่างๆเรื่องจริงไม่จริงว่าเรื่องผีที่พูดมาทั้งหมดมันจะเป็นจริงหรือไม่ฝากติดตามนะครับในวันที่10 สิงหาคมนี้รับรองว่าหลอนพร้อมกันกว่า190ประเทศทั่วโลกแน่นอน
วันนี้ผมบอยและตั้มจะพาทุกคนไปพิสูจน์เรื่องราวเก่าๆเหล่านั้นว่าอันนี้อยู่พอไหมตั้ม Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้